ทะเยธัมมาจโลกาธิปติตังมติกัตถันตนีอันติวรังอยาตถาสันติทะกตาภรัตถาติกาเอเตตุธัมมังอนุกรรมปิมังกะทังจากนี้ไปพากันนั่งหลังสมาธิก่อนที่จะฟังธรรมมานั่งสมาธิเสียก่อนการนั่งสมาธิเป็นฐานที่รองรับเอาธรรมะคือการปฏิบัติธรรมก็ต้องปฏิบัติโดยการรักษาศีลโดยการภาวนาอันนี้เป็นจุดที่สำคัญทุกคนที่มาปฏิบัติธรรมในสมัยก่อนหลวงปู่ครูบาอาจารย์ท่านสอนให้เราปฏิบัติธรรมแบบง่ายๆสอนให้เดินจงกรมสอนให้นั่งสมาธิภาวนาบางที่ก็พานั่งสมาธิเสียก่อนให้ได้เวลา2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงแล้วก็ทำวัดเย็นบางที่ก็บ่าย 5 โมงพอนั่งสมาธิไปถึง 2 ทุ่มแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์หลังจากนั้นก็เลิกกันบางวัดก็พาไหว้พระสวดมนต์ทำวัดเย็นเสียก่อนแล้วก็มีการอบรมนั่งสมาธิภาวนากันไปถึงเที่ยงคืนปฏิบัติกันแต่ก่อนก็ทำกันอย่างนั้นที่นี่ส่วนที่ว่าผู้ที่จะไปปฏิบัติเป็นส่วนตัวเมื่อกลับไปถึงที่พักแล้วก็เข้าทางจงกรมเดินจงกรม1 ชั่วโมงมาก2 ชั่วโมงมากแล้วก็นั่งสมาธิไปถึงตี 4นี่คือการฝึกสมาธิกันที่นี่พวกเรามีโอกาสอันดีที่ได้มาจัดคอร์สปฏิบัติธรรมกันไม่ได้ทุกเดือนให้เป็นนิสัยให้เป็นอุปนิสัยเพื่อจะได้ทำจิตให้ได้รับความสงบได้ง่ายแล้วก็จะได้เข้าใจในเรื่องธรรมะที่แท้จริงว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นความจริงเป็นอย่างไรเมื่อเราได้ประพฤติปฏิบัติแล้วเราก็จะรู้ความจริงของธรรมะที่ธรรมะจะเกิดขึ้นด้วยวิธีไหนนอกจากการปฏิบัติแล้วธรรมะก็จะเกิดขึ้นได้ยากฉะนั้นจึงได้สอนกันอบรมกันได้ปฏิบัติธรรมกันให้เป็นจริตนิสัยบางทีก็ปฏิบัติแบบเข้มงวดกวดขันทำทั้งกลางวันกลางคืนตั้งแต่6 โมงเย็นไปขึ้นไปบนศาลาไปรวมกันแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์กับนั่งสมาธิภาวนาอบรมกันไปถึงเที่ยงคืนถ้าเป็นวันธรรมดาถ้าเป็นวันพระ8 ค่ำ 15 ค่ำก็อบรมกันไปถึงตี 4แล้วก็ทำวัดเช้าต่อ
พอสว่างถึงจัดสถานที่นั่งตั้งกระโถนกาหน้าไว้จัดเป็นที่ฉันปัดกดสิถูสลาแล้วก็ออกบิณฑบาตเมื่อกลับมาถึงวัดฉันเสร็จแล้วล้างบาตรจัดเก็บบริขารเรียบร้อยก็ไปเข้าทางจงกรมเดินจงกรมไปถึงเที่ยงวันพอเที่ยงวันก็หยุดพักพอพักไปถึงบ่าย3 โมงก็ออกทำกิจวัตรอีกคำว่าหยุดพักเนี่ยบางทีก็พระผู้เฒ่าก็จะได้พักผ่อนจะให้พักตอนกลางวันมั่งถ้าเป็นพระผู้หนุ่มก็ทำงานอย่างอื่นต่อทำภารกิจในทางวัดมีการปฏิสังขรณ์กุฏิวิหารศาลาการประเรียนที่มันชำรุดทรุดโทรมก็พากันซ่อมแซมพอได้เวลาประมาณ3 โมงก็ออกกดตักเสร็จแล้วก็หามน้ำเสร็จแล้วก็ส่งน้ำแล้วเข้าทางจงกรมเป็นอย่างนี้จารีตประเพณีแต่ละสถานที่เดินจงกรมไปถึงเวลาไปรวมกันถ้าเป็นบางวัดก็ปฏิบัติกันไปเลยไม่ต้องไปรวมกันอีกแล้วก็ปฏิบัติของใครของมันถ้าเป็นวันพระนี่จะไปรวมกันครั้งหนึ่งก็ให้ปฏิบัติได้มากที่สุดนี่คือการปฏิบัติเพราะฉะนั้นการปฏิบัตินี่บางที่ก็แนะนำสั่งสอนไม่เหมือนกันอาจจะเพราะจริตนิสัยก็ว่าได้บางวัดก็สอนให้กำหนดจิตตามอวัยวะส่วนต่างๆหรือการเคลื่อนไหวไปมาบางทีก็เคลื่อนหนอย่างหนอก้าวหนอแล้วแต่บางทีก็ยุบหนอพองหนอก็แล้วแต่แล้วก็ส่วนมากสายปฏิบัติที่เป็นสายหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นท่านจะสอนให้ภาวนาพุทโธให้เน้นเอาอานาปานสติคือให้ดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกเพราะฉะนั้นท่านพลีวัดโสกาลาท่านจึงได้เกิดความชำนิชำนาญในเรื่องการดูลมหายใจเข้าออกทำอานาปานสติจนจิตได้รับความสงบละเอียดอ่อนมองเห็นลมหายใจเข้ามองเห็นลมหายใจออกจิตละเอียดจนมองเห็นลมไม่ใช่ธรรมดาเลยมองเห็นลมจนกว่าที่จะเห็นลมเนี่ยมันจะต้องเห็นสิ่งอื่นก่อนการภาวนาจะเห็นร่างกายสังขารธาตุขันธ์ของตนเองที่เป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นเอ็นเป็นกระดูกเนี่ยก็จะเห็นส่วนนี้ไปก่อนถ้าเกิดเห็นส่วนนี้แล้วจิตละเอียดลึกเข้าไปถึงจะไปเห็นลมหายใจเข้าเห็นธาตุทั้ง4ขันธ์ทั้ง5ที่ภาวนาหลับตาอย่างนี้มันมองเห็นการมองเห็นคือเห็นทั้งภายในแล้วก็ประสานออกมาทั้งภายนอกความชำนิชำนาญในจิตของเราที่เคยฝึกมาตั้งแต่วันเกิดก็จะมองไปข้างนอกได้กลายเป็นว่าติดนิสัยของตนเองเหมือนกับมองแต่ข้างนอกนี่
แต่เวลาเรามานั่งสมาธิกับภาวนาเรากำหนดดูลมหายใจเข้าก็เหมือนกับว่าเราจะมองเข้าไปข้างในตามลมหายใจเข้าแล้วก็ดูลมหายใจออกเหมือนจะมองทางจักขุของเราเนี่ยคือจิตวิญญาณมันจะเกิดความชำนิชำนาญอยู่ที่ความดูความเห็นทางจักขุของเราคือตาของเราอันนี้เป็นความชำนิชำนาญตั้งแต่วันเกิดเพราะฉะนั้นเมื่อจิตของเรารวมอยู่ข้างในที่เราหายใจเข้าพุทหายใจออกโทหายใจเข้าพุทหายใจออกโทจนมีที่จับของจิตอยู่ที่ตรงกลางหน้าอกที่ลมหายใจเข้าไปสัมผัสภายในลมหายใจเข้าไปสัมผัสภายในจิตมันก็เลยจดจ่ออยู่ที่ตรงนั้นเหมือนกับเพ่งจากข้างนอกเข้าไปสู่ข้างในประสานกันเมื่อจิตประสานกันจนเกิดความละเอียดละออขึ้นมาจนเกิดมีกระแสจิตคือกำลังจิตแก่กล้ามากขึ้นคำว่าแก่กล้ามากขึ้นคือจิตละเอียดมากขึ้นจิตบริสุทธิ์มากขึ้นเนี่ยจิตบริสุทธิ์มากขึ้นจากการรักษาศีลแล้วก็การกำหนดจิตประกอบกันกับการภาวนากับการดูลมหายใจเข้าออกกายก็บริสุทธิ์วาจาบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์มันเป็นศีลพอเรามาหลับตาลงเราเพ่งเข้าไปสู่ภายในเหมือนกับเรามองเข้าภายในไปดูจุดที่จิตจ้องดูลมหายใจที่เราหายใจเข้าไปสัมผัสภายในนี่เมื่อจิตบริสุทธิ์ตัวนี้จนเกิดกระแสจิตเด่นขึ้นมากลายเป็นสีเป็นแสงขึ้นมาเมื่อกลายเป็นสีเป็นแสงมันจะเกิดข้างในถ้าเกิดข้างในหมายถึงว่าในโครงร่างของเราที่เกิดขึ้นภายในคือเกิดขึ้นที่หัวใจของตนเองหรือเกิดที่ตรงกลางหน้าอกของตนเองจะอยู่ข้างในจะเห็นข้างในเมื่อเห็นข้างในที่เป็นสีเป็นแสงนั้นแก่กล้ามากขึ้นก็เหมือนกับอารมณ์ที่เราเคยจดจ้องอยู่ทางตาของเราที่เป็นจิตวิญญาณที่มองเพ่งเข้าไปภายในประสานแสงที่เกิดขึ้นภายในกับการมองดูข้างนอกประสานกันก็จะเห็นร่างกายสังขารของตนเองก็จะเห็นหน้าอกของตัวเองเห็นแสงอยู่ข้างในผ่านออกมาข้างนอกก็จะเห็นโครงร่างกระดูกที่เกิดขึ้นนี่สิ่งที่มันก่อความรู้ความเกิดความเห็นขึ้นมาด้วยความบริสุทธิ์ทางศีลและทางกายทางใจของตนเองประสานงานกันเพราะฉะนั้นการภาวนาเราถึงได้เข้าตั้งฐานให้ดีคือการนั่งสมาธิเรานั่งขัดสมาธิเอาขาขวาทับขาซ้ายเอามือขวาทับมือซ้ายและตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่นคือการที่ทำอย่างนี้จะเรียกว่าการบังคับก็ว่าได้ที่ได้บังคับก็เพราะว่าเวลาเราปฏิบัติไปมันจะเกิดทุกขเวทนาขึ้นมาในร่างกายสังขารถึงได้มีการบังคับให้ทำให้มากขึ้นเนี่ยการบังคับให้มากขึ้นก็คือใช้ความอดทนที่เรียกว่าขันติความอดทนถึงจะอดทนก็มีเวทนาเกิดขึ้นมาเพื่อจะทำลายสมาธิของเราแต่เราไม่ท้อถอยเราต้องสู้ให้มันได้
เราจะนั่ง1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็นั่งให้มันได้เสียก่อนจนให้มันเกิดความเคยชินกับการปฏิบัติกับการนั่งแล้วก็ฝึกสติสัมปชัญญะของตนเองให้จดจ้องอยู่กับลมหายใจเข้าออกจนกลายเป็นนิสัยหายใจเข้าไม่ได้กำหนดมันก็เป็นเองพอเกิดความชำนิชำนาญมันก็จะเป็นเองมันก็อยากจะพุทโธพุทโธอยู่นะเมื่อเรามีอุปนิสัยเกิดขึ้นอย่างนั้นแล้วกิริยามารยาทก็จะเกิดประคับประคองไปด้วยกันทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจเกิดสำรวมสำรวมสติอารมณ์ของตนเองเมื่อสำรวมสติอารมณ์ของตนเองก็จะสำรวมในกายที่เวลาเราเดินไปไหนมาไหนก็คอยสำรวมไม่กระโดดโลดเต้นไปด้วยความสงบเสงี่ยมนี่คือการฝึกฝนอบรมให้มันเป็นนิสัยแล้วก็ทางวาจาก็พูดออกมาก็พูดไปด้วยความเรียบร้อยมีสติสัมปชัญญะควบคุมอยู่รู้อยู่ว่าสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ผิดสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ถูกควรพูดสิ่งไหนที่ควรพูดที่มันเป็นประโยชน์ก็พูดออกมาสิ่งนี้ที่ไม่เป็นประโยชน์ก็จะไม่พูดเพราะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนี่ปัญญามันจะเกิดขึ้นพร้อมกับธรรมะที่เราสำรวมกันอยู่ในปัจจุบันนี่คือการภาวนาเมื่อจิตของเราได้สำรวมอย่างนี้สติสัมปชัญญะก็จะมากขึ้นไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนก็อยากจะสำรวมเกิดความเคยชินในการสำรวมคือหลับตาเราหลับตาภาวนาเพราะมันเคยได้รับความสงบในการหลับตาเคยมีความสุขอยู่กับการหลับตาที่มีความสุขในการหลับตาเพราะหลับตาอยู่เหมือนกับรู้กับเห็นนี่มันมีความสุขถ้าเราไม่หลับตามันก็จะไม่เห็นจิตมันกระจายออกไปเห็นอะไรก็กระจายออกไปเรื่อยอารมณ์ก็เลยไปตามสิ่งที่เรารู้เราเห็นภายนอกมันก็หลงไปตามภายนอกที่นี่เมื่อจิตของเราไม่ได้หลงตามภายนอกจิตมันเคยสำรวมภายในเคยมีความสุขอยู่ภายในเคยรวมอยู่ภายในไปนั่งอยู่ที่ไหนก็อยากจะหลับตาถึงว่าไม่นั่งก็อยากจะไปนั่งทำอะไรอยู่อย่างนี้ก็อยากจะปลีกตัวไปอยู่คนเดียวไปหาความสงบเพราะเคยได้รับความสงบเคยได้รับความสุขเมื่อจิตเป็นอย่างนั้นก็จะเกิดรู้คำว่าวุ่นวายเป็นยังไงวุ่นวายทำให้จิตเกิดหงุดหงิดวุ่นวายไม่อยากอยู่ในสังคมอยากจะไปอยู่คนเดียวถ้าไปอยู่คนเดียวนั้นรู้สึกว่ามันมีความสุขเป็นกรณีพิเศษอย่างนั้นนั่นแหละจิตจะเข้าติดยึดอยู่กับสมาธิแล้วในฐานสมาธิที่เราเคยนั่งเรานั่งด้วยความอดทนถ้าจิตเป็นสมาธิอย่างนั้นจะไม่ได้ใช้ความอดทนเหมือนเดิมมันไปนั่งอยู่ที่ไหนมันก็มีความสุขอยากจะนั่งนานๆอย่างนี้ท่านบางครั้งมันสนุกมันมีจิตจำเป็นที่จะต้องไปใช้ไปทำจิตที่จะไปทำจิตจำเป็นที่จะไปทำหน้าที่การงานต่างๆที่เราจะต้องทำอย่างนี้ถ้าเราไม่ทำคนอื่นก็ทำถ้าคนอื่นทำเราไม่ทำก็คิดเห็นอกเห็นใจคนอื่นเขาจะคิดเหมือนอย่างเราหรือเปล่าแล้วเขาจะคิดว่าเราเนี่ยนั่งหลับตาอยู่เฉยๆไม่ได้สนใจเรื่องส่วนรวมเลยเห็นเจตัวจิตมันจะมองเห็นโทษเห็นคุณไปทั้งหมดเนี่ยไม่ทำให้จิตไปขัดขวางจิตใจของคนอื่น
คอยที่จะทนุถนอมจิตใจของคนอื่นไม่ให้เกิดคอรหานินทานั่นแหละจิตที่เป็นสมาธิแล้วก็จะคิดรอบไปทั้งหมดนี่ฐานที่เรานั่งสมาธิคือเรานั่งให้ตัวตรงๆเอาขาขวาทับขาซ้ายเอามือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มันดีนี่จุดนี้เราพยายามที่จะไม่ขยับขยื่นของมันจนเกิดความเคยชินแต่พอมันเกิดความเคยชินแล้วมันก็ไม่อยากขยับขยื่นเลยพอได้จิตของเราได้จุดใดจุดหนึ่งขึ้นมาแล้วนอกจากเวลาที่เรามาพิจารณาว่าร่างกายสังขารธาตุขันธ์อาการ32เป็นยังไงตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นยังไงเอามาพิจารณาสิ่งไหนที่เป็นของสวยของงามเป็นของสกปรกโสโครกเอามาเปรียบเทียบพิจารณาไปแต่ละวันละชั่วโมงอย่างเงี้ยแล้วก็ตามการตามฤดูด้วยตามฤดูร้อนก็เอามาพิจารณาเป็นอย่างหนึ่งตามฤดูหนาวก็เอามาพิจารณาเป็นอย่างหนึ่งตามฤดูฝนก็เอามาพิจารณาแต่การปฏิบัติไม่ได้หยุดแต่ทั้ง3ฤดูกาลนะร้อนก็ภาวนาได้หนาวก็ภาวนาได้ฝนตกก็ภาวนาได้นี่แหละสำหรับผู้ที่ตั้งใจภาวนาตั้งใจปฏิบัติธรรมทำอยู่เป็นนิดเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้ความอดทนมันมีความสุขกับการภาวนาถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นคอยแต่จะให้มันสงบเอาเองอย่างนี้ทำตามความคิดของตนเองทำตามอารมณ์ของตนเองไม่มีกฎบังคับอยากจะนั่งอยู่ท่าไหนก็นั่งอยากจะยืนก็ได้อยากจะเดินก็ได้แต่ไม่มีท่ามีทางไม่มีข้อกำหนดอย่างนี้ไม่มีกฎไม่มีระเบียบก็เลยกลายเป็นว่าปฏิบัติไม่มีกฎไม่มีระเบียบสำหรับผู้มีกฎมีระเบียบนั่นเป็นแต่การเดินอย่างนี้เดินจงกรมเนี่ยไม่เชื่อจะเอามือไปคว้าหลังเอามือไปขัดหลังเนี่ยบางคนมือไปขัดหลังเดินเหมือนกับสบายอย่างนั้นแหละจริงๆแล้วการเดินจงกรมเนี่ยหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นท่านสอนหรือตลอดหลวงปู่ครูบาอาจารย์ของพวกเราสอนให้เอามือจับที่พกผ้าเอามือซ้ายจับก่อนมือซ้ายจับพกผ้าเอามือขวาพาดลงไปอยู่ที่ใต้สะดือพอดีให้มันลดตรงใต้สะดือลงไปพอดีเวลาแล้วเดินจงกรมให้อยู่ที่ตรงนี้จะว่าอยู่ที่ท้องน้อยก็ว่าได้นี่ในท่าเดินจงกรมที่มีความสำรวมฝึกกิริยามารยาทของตนเองเวลาเดินก็ทอดสายตาลงไปห่างจากตัวเองไปแอกวาหนึ่งแอกวาหนึ่งก็หมายถึงว่า3 ศอกนะแอกวาหนึ่งให้สำรวมแล้วก็เวลาเดินก็หมุนหัวหมุนหัวไปเรื่อยอย่างนั้นจ้ะหัวหันอย่างนั้นนะแต่การขยับเท้าขวาอย่างนี้พุทซ้ายก็โทอย่างนี้นี่บริกรรมตามกำหนดให้มันเข้าระเบียบให้การนั่งเนี่ยให้มันการเดินเนี่ยกับการนั่งเนี่ยก็ให้มันมีสติมาสม่ำเสมอกันนี่แหละฝึกสติสมาธิจนเป็นนิสัยที่นี่บางคนก็คิดว่าทำสมาธิจำได้แต่นั่งอย่างเดียวไม่ใช่เราเดินจงกรมก็ได้เดินจงกรมเดินจนจิตมันสงบไม่ใช่ว่าเดินเล่นเฉยๆเดินให้จิตมันสงบจิตให้มันเป็นสมาธิอยู่ตลอดทั้งการเดิน
การยืนเพราะเดินเวลาเราเดินไปจิตก็รวมแล้วเราก็จะยืนพออยู่ในอริยบทนิ่งเนี่ยอารมณ์จิตก็จะสงบดิ่งเข้าไปในสมาธิได้ยาวนานในขณะที่อริยบทยืนเมื่อเราอยากจะฝึกในอริยบทเดินให้จิตของเราประคองตัวรู้อยู่สม่ำเสมอเหมือนกับตอนที่เรายืนอยู่เราก็ประคองจิตที่ตัวรู้เนี่ยไว้ส่วนขาก็ก้าวไปไม่ต้องไปกำหนดนะไม่ต้องไปกำหนดดูก้าวที่เหมือนแต่ที่เราเคยเดินจงกรมประคองตัวรู้อยู่ที่ตรงหน้าอกที่ตรงที่มันเกิดขึ้นแต่เราเดินอยู่ฝึกไปฝึกมาฝึกไปฝึกมาเดินไปเดินมาจิตของเราสงบดีตลอดระยะยาวหรือเปล่าเนี่ยนี่คือการประคองจิตในขณะที่เดินจงกรมกับนั่งสมาธิมันสม่ำเสมอกันกับการยืนเมื่อได้3อริยบทนี่แล้วเราก็ทอดกายแล้วนอนท่าเสียหายสายยากแล้วก็กำหนดจิตภาวนาจิตก็จะตื่นเบิกบานอยู่อย่างนั้นในอริยบทนอนเพราะอริยบทนอนถ้าจิตของเราเป็นในอริยบทนั่งอริยบทยืนเดินแล้วเวลาอริยบทนอนเนี่ยนอนลงไปจะไม่เผลอหลับเพราะจิตมันตื่นจิตมันเบิกบานอยู่กับธรรมะที่มันเกิดขึ้นในใจของเราแล้วการภาวนามันเป็นอย่างนี้ที่ได้รับความสุขเบิกบานแจ่มใสเมื่อธรรมะเกิดขึ้นแล้วพอเราปฏิบัติชำนิชำนาญจนถึงอกถึงใจแล้วศรัทธาแก่กล้ามากขึ้นสมบูรณ์แบบแล้วเมื่อสมบูรณ์แบบเมตตาก็จะเกิดขึ้นเมตตากรุณามุทิตาก็จะเกิดขึ้นเมื่อเกิดขึ้นตัวนี้ก็เป็นการที่ฝึกอารมณ์จิตก็เหมือนกันนะบางทีการที่เราภาวนาคิดว่าเราเกิดความชำนิชำนาญแล้วเราไปเกิดเมตตากรุณามุทิตาอยากจะให้คนอื่นปฏิบัติให้มันได้เหมือนอย่างที่ตนเองทำแล้วก็อยากจะให้เขามีสติสัมปชัญญะเหมือนอย่างที่เราทำมาอย่างนี้เมื่อเขาทำไม่ได้ทำเป็นหลายวันก็ยังไม่ได้จนเกิดความท้อถอยแล้วก็ไม่ขยันเพราะเกิดความท้อถอยเราผู้เป็นผู้ที่แนะนำสั่งสอนก็อยากจะให้เขาได้รู้ธรรมเห็นธรรมก็เลยสอนให้เขาให้เกิดความรู้ให้เขาเกิดความรู้มากขึ้นไปกว่านั้นแล้วก็เมื่อเราทำให้เป็นตัวอย่างแล้วก็สอนให้เขาทำถ้าเขาทำไม่ได้เราก็จะเกิดความเมตตามากขึ้นก็เอาใจใส่อยากจะแนะนำอยู่เรื่อยๆสอนอยู่เรื่อยทุกเช้าทุกเย็นทุกขณะทุกเวลาเมื่อทำไปถ้าคนไหนที่เรามีความเป็นห่วงมากเราก็จะมีความทุกข์ใจขึ้นมาในใจเลยเพราะว่าเมตตากรุณามุทิตาเกิดขึ้นในจิตของเราด้วยความสงสารเมตตาอยากจะให้เขาดูอยากจะให้เขาปฏิบัติได้เมื่อเขาไม่ได้ดังที่เราคิดเนี่ยเราก็เป็นทุกข์ทำยังไงถึงเขาถึงจะได้ผลสุดท้ายบางคนหลงจนลืมตัวเองไปประคับประคองในจิตใจของเขาของคนอื่นอย่างนี้
จนทำให้จิตของตนเองหลงเผลอไปไม่ได้สำรวมทำให้เกิดความเสี่ยงขึ้นมาก็เป็นได้แล้วก็เมื่อเป็นอย่างนั้นก็จะเกิดความทุกข์เกิดความทุกข์เมตตาจนเกิดความทุกข์เหมือนอย่างที่ยกข้ออย่างเปรียบเทียบเหมือนอย่างที่เราเป็นพ่อเป็นแม่คนอย่างเนี้ยอยากจะให้ลูกตั้งใจเรียนหนังสือแต่มันไม่เรียนเนี่ยมันตั้งใจไปเล่นอย่างเงี้ยเราก็อยากจะให้มันได้เราเมตตาไปเมตตามาก็กลายเป็นบันดาลโทสะจะว่าด่าว่าต่างๆนานาบางทีก็จะดุร้ายจนกลายเป็นนิสัยก็เลยกลายเป็นเครียดไปเหมือนกันไม่ถูกใจไม่สบายใจเป็นทุกข์นี่แหละเมื่อมันเป็นอย่างนี้เราก็เอามาพิจารณาว่าจิตของเราทำไมมันถึงเป็นทุกข์ทั้งที่เราก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติมาเพราะเรามีความเป็นห่วงมากเกินไปลืมมาพิจารณาว่าสัตว์โลกทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาเหมือนกับมาสิ่งของที่เราใช้อยู่บางสิ่งบางอย่างเราก็ใช้ได้นานทนถาวรบางสิ่งบางอย่างใช้ไม่ได้นานก็เสื่อมสลายลงไปแต่ขับไปโดยง่ายอย่างนี้จิตของคนเราก็เหมือนกันแต่ละคนสร้างบุญสร้างกุศลมาไม่เหมือนกันบางคนก็ไม่ได้ทำบุญทำกุศลเอาไว้จะแนะนำสั่งสอนยังไงก็ไม่ได้เข้าใจไม่ได้สนใจจิตมันไม่เปิดเพราะงั้นจิตมันมืดบอดเหมือนกับเราลืมหลับตาอยู่เรามองไม่เห็นอะไรนี่นะลักษณะอย่างนี้ถ้าเราลืมตาขึ้นเมื่อไหร่เราก็จะเห็นของภายนอกต่างๆนานาลักษณะอย่างนี้นี่คือสิ่งที่มันมาปิดกั้นหัวใจของผู้ที่ยังมีกรรมอยู่เมื่อเราเอามาพิจารณาอย่างนี้ถึงจะคลายความเครียดออกจากจิตใจของตนเองถึงจะเรียกว่าพรหมวิหารธรรมจะสมบูรณ์แบบในขณะที่เรามาพิจารณาได้อย่างนี้คำว่าเมตตาก็ไม่เป็นทุกข์เมื่อมันไม่เป็นทุกข์มันเป็นอุเบกขาได้อุเบกขาทำก่อนที่จะทำได้ก่อนที่จะเข้าใจมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานี่เป็นจุดหนึ่งที่เราเป็นนักปฏิบัติธรรมต้องเอามาพิจารณาอย่างที่เรามีญาติพี่น้องอยู่หลายคนอยากจะให้สม่ำเสมอกันเป็นทุกข์กับผู้ที่ด้อยโอกาสแต่สำหรับผู้ที่เก่งอยู่แล้วไม่ได้เป็นทุกข์ด้วยนะเนี่ยไม่ลืมไปพิจารณาดูผลของกรรมที่บุคคลคนนั้นเขาเคยสร้างความคุณงามความดีอะไรไว้ก่อนที่เขาจะมาเกิดเป็นมนุษย์เรามองไม่เห็นถ้าเรามองไม่เห็นเราก็เอามาพิจารณาว่าเขาคงจะไม่เคยได้ทำคุณงามความดีอะไรไว้เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเขาทำอะไรมันจึงไม่สำเร็จอย่างเงี้ยไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้เพราะฉะนั้นขอแต่ว่าพบปัจจุบันถึงเขาจะปฏิบัติไม่ได้อย่างที่เราเคยคิดก็ขอให้เขาได้เป็นผู้บริสุทธิ์ให้มีศีล5 ข้อก็พอขอแต่ว่าเขารักษาศีล5 ข้อนี้ได้ถึงเขาจะนั่งสมาธิภาวนาจิตไม่สงบก็ไม่เป็นไรขอแต่ว่าให้เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติทางกามคุณไม่พูดเท็จพูดส่อเสียดคำหยาบสำหรับเพื่อเจ้อโกหกพวกกลุ่มหลอกลวงไม่ฆ่าสัตว์ชีวิตต่างๆนานาเราไม่โลภไม่โกรธไม่หลงมีสติปัญญาประคับประคองของตนเองทำเท่าที่ตัวเองทำได้ถ้าเราก็สอนเขาแค่นี้ก็พอถ้าเขายังมีอุปนิสัยที่เคยได้สั่งสมบุญมาเมื่อได้ยินได้ฟังเราก็จะเกิดความเข้าใจได้ง่ายและก็จะได้นำไปประพฤติปฏิบัตินี่คือการที่ฝึกฝนอบรมคนเรา
มันต้องเอามาพิจารณาถึงจะเรียกว่าพรหมวิหารธรรมเกิดขึ้นในใจของเราอย่าให้มันเกิดความโกรธขึ้นมาแฝงจิตใจนี่แหละคำว่าสติรู้ทันปัญญารู้ทันต่อกิเลสทั้งหลายทั้งตนเองทั้งผู้และผู้อื่นด้วยถึงจะเป็นสรณะเป็นที่พึ่งของคนอื่นเหมือนอย่างที่เราเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเป็นสรณะเอาพระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลายที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาเป็นสรณะเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างเป็นแบบพิมพ์ที่ดีอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะได้ประพฤติปฏิบัติตามเลยเมื่อเราได้ประพฤติปฏิบัติตามคนอื่นเห็นว่าเราเป็นผู้ถืออย่างหนักแน่นมั่นคงถาวรอย่างนี้คนอื่นก็อยากจะทำด้วยเห็นว่าเราทำได้เขาก็อยากจะทำเรามีความสุขได้เขาก็อยากมีความสุขผลสุดท้ายก็เลยกลายเป็นตัวอย่างแบบอย่างสอนคนโดยไปอัตโนมัติเนี่ยเป็นนี่แหละการปฏิบัติเนี่ยเราฝึกไปทุกวันจะได้เป็นตัวอย่างแบบอย่างนะแล้วก็เพื่อนฝูงที่ยังไม่เคยได้มาประพฤติปฏิบัติอยู่ที่นี่ก็จะได้มาปฏิบัติกันมาเห็นคนอื่นเขานั่งได้เราก็มาฝึกนั่งจากเคยนั่งได้ไม่นานหลวงปู่เทศไม่หยุดก็จะลุกขึ้นก็ลุกไม่ได้ผลสุดท้ายก็ทนไปทนมาก็เลยนั่งได้นานว่าไงพอไปนั่งอยู่คนเดียวก็เลยได้หลายชั่วโมงนะฮะถ้าเกิดว่าหลวงปู่เทศไป3 ชั่วโมงแล้วมันฝึกจนถึงทุกวันนะวันนั้นยังนั่งได้พอกลับไปที่บ้านวันนี้ต้องเอาให้ได้ผลสุดท้ายก็ฝึกตนเองด้วยกฎบังคับด้วยนี่แหละการฝึกด้วยหมู่ด้วยคณะมันเป็นอย่างนี้จำเป็นจะต้องทนคนอื่นเขาทำได้เราจะลุกไปผู้เดียวก็ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเมื่อได้อย่างนี้หลายวันหลายคืนไปเรื่อยๆเมื่อไปอยู่คนเดียวเราทำคนเดียวมันต้องได้นะผลสุดท้ายก็เลยทำได้พอทำได้ยิ่งอยู่คนเดียวก็ยิ่งสงบเนี่ยที่สงบเสียงก็ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินจิตก็นิ่งลมก็ละเอียดหายใจก็ละเอียดหายใจเข้าละเอียดหายใจออกก็ละเอียดสติสัมปชัญญะก็ประคับประคองได้ดีไม่มีอะไรมากระทบไม่มีเสียงอะไรมากระทบกระแสที่ออกจากโสตประสาทไปรับเอาเสียงภายนอกก็ไม่มารบกวนจิตใจนั่นแหละอยู่คนเดียวมันมีโอกาสที่จะทำจิตให้ได้รับความสงบได้ง่ายเพราะฉะนั้นการฝึกฝนอบรมเป็นตัวอย่างแบบอย่างแต่เวลาปฏิบัติจริงๆแล้วไปอยู่คนเดียวนะไปอยู่คนเดียวไม่ใช่ไปอยู่ด้วยหลายคนก่อนที่จะได้ธรรมะรู้ธรรมเห็นธรรมพระพุทธเจ้าก็เหมือนกันตอนที่ปัญจวัคคีย์ทั้ง5อยู่ดูแลอุปถากอุปถัมภ์ซุบซิบกันอยู่นั้นพระพุทธองค์เคลื่อนไหวไปมาที่ไหนก็ซุบซิบกันจิตก็ไม่ได้รับความสงบแน่นเข้าไปสู่สติอารมณ์สมาธิได้เต็มที่ต่อเมื่อปัญญวัคคีย์ทั้ง5หนีจากไปพระพุทธองค์ถึงจิตถึงได้รับความสงบระยะยาวเมื่อความสงบระยะยาวก็เกิดฌานเกิดญาณเกิดความรู้แจ้งเห็นจริงขึ้นมาถึงได้เรียกว่าตรัสรู้เป็นศาสดาเอกในโลกนี่มันเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นในการปฏิบัติธรรมที่อยู่คนเดียวสำคัญมากที่บางคนมันก็แปลกได้ประโยชน์คนเดียวเลยนะพอสงบไปก็หาสิ่งที่มาหลอกตัวเองเนี่ยเรานั่งอยู่คนเดียวผีหลอกจะไม่มาเลยก็เลยไม่อยากนั่งเพราะโกหกตัวเองนะคนเราเนี่ยมันโง่เลยเนาะโง่หลอกคนอื่นเรายังไม่พอจะมาหลอกตัวเองอยู่จริงๆแล้วมันไม่มีหรอกสิ่งที่จะมาทำลายเราถ้าเรามีศีลธรรมอันดีงามเราไม่มีสิ่งไหนที่จะมาทำหรือรบกวนเราได้
มีแต่เขาจะมาขอส่วนบุญส่วนกุศลเท่านั้นเองส่วนที่เรากลัวว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราคิดไปเองปรุงไปเองแต่งไปเองผลสุดท้ายก็เกิดความกลัวนั่นแหละนี่แหละธรรมะที่เอามาเล่าให้เป็นคติเตือนใจเพียงย่อๆวันนี้ก็สมควรแก่การและเวลาท้ายที่สุดแห่งการอธิบายธรรมะมานี่ก็ขอให้พวกเราทั้งหลายที่ได้ยินได้ฟังได้นำเอาไปประพฤติปฏิบัติเป็นตัวอย่างเช่นเราเกิดเมตตาจนเกิดทุกข์อย่างนี้ต้องมองดูว่าอดีตของบุคคลแต่ละคนเป็นยังไงมาถ้าเรามองไม่เห็นก็เอามานึกมาเปรียบมาเทียบเอาว่าอย่างที่เราทำมาหาอยู่หากินทำงานนี่แหละถ้าเราไม่ขยันไม่รู้จักเก็บไม่รู้จักออมเงินเดือนมาได้ทุกเดือนก็ไม่เหลือใช้ไปหมดอย่างเนี้ยไปใช้ในทางที่ผิดเนี่ยสติปัญญาของเราก็เอามาพิจารณาว่าบุคคลคนนั้นเขาเกิดมาเป็นคนเหมือนกันเขาคงจะไม่ได้ประพฤติปฏิบัติเหมือนอย่างคนอื่นไม่ได้เดินจงกรมไม่ได้นั่งสมาธิไม่ได้รักษาศีลไม่ทำบุญให้ทานมันก็เลยมืดบอดอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องไปตามเวรตามกรรมถ้าเราจะไปทำแทนเขามันก็ทำไม่ได้มันเป็นเรื่องของเขาเราจะเป็นกินข้าวตางเขาก็ไม่ได้เขากินตางเราก็ไม่ได้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ผลสุดท้ายจิตมันก็เลยเป็นอุเบกขาไม่เป็นทุกข์นะให้มีสติปัญญาอย่างที่กล่าวมาแล้วนั้นแล้วก็อีกอย่างนึงก็ขอให้ผู้ที่ได้ยินได้ฟังได้นำไปประพฤติปฏิบัติแล้วก็ให้จิตได้สงบเป็นสมาธิมีสติปีชาอย่างรู้แจ้งแทงตลอดในธรรมของพระพุทธเจ้าทุกคนเถิดครับเดี๋ยวขอกล่าวถวายผ้าป่าก่อนนะครับ